ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งเมื่อหลาย10 ปีมาแล้วยังมีครอบครัวหนึ่งที่มีหัวหน้าครอบครัวชื่อผาดเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ชาวบ้านต่างให้ความเคารพและนับหน้าถือตาเป็นอย่างมากเพราะผู้ใหญ่ผาดเป็นผู้ใหญ่บ้านที่เก่งและมีความสามารถเขามีชื่อเสียงในเรื่องการเป็นคนมีหัวคิดทันสมัยและเป็นนักพัฒนานายผาดแต่งงานอยู่กินกับนางนิดจนมีลูกด้วยกัน3 คนคนโตเป็นผู้หญิงชื่อว่าน้อยคนกลางเป็นผู้ชายชื่อว่าผินส่วนคนเล็กเป็นผู้หญิงชื่อว่าบัวผันน้อยเป็นลูกสาวคนโตที่อายุห่างจากพี่น้องหลายปีจึงเป็นคนที่คอยช่วยงานพ่อกับแม่มากกว่าพี่น้องคนอื่นทั้งช่วยในเรื่องงานครัวงานบ้านงานเรือนและยังช่วยแม่เลี้ยงน้องอีกด้วยน้อยอายุห่างจากน้องคนกลางหลายปีดังนั้นเมื่อแม่ให้กำเนิดน้องชายคนกลางน้อยจึงเลี้ยงดูน้องราวกับว่าเธอเป็นแม่ของน้องชายเลยทีเดียวเพราะพ่อต้องทำนาและยังต้องทำงานช่วยเหลือชาวบ้านส่วนแม่ก็ต้องช่วยพ่อทำงานในไร่ในนาหน้าที่การเลี้ยงน้องจึงเป็นของน้อยเป็นหลักเมื่อครั้งที่น้องชายมีอายุเพียงขวบเดียวพ่อกับแม่ได้พาน้อยและผินล่องเรือขึ้นไปตามแม่น้ำใหญ่เพื่อนำถ่านไปขายเมื่อไปถึงจุดที่มีหมู่บ้านพ่อกับแม่ก็จะจอดเรือแล้วร้องตะโกนเรียกให้คนมาซื้อถ่านและเนื่องจากต้องกินอยู่ในเรือแจวลำใหญ่ที่ลอยอยู่กลางลำน้ำพ่อกับแม่จึงกำชับให้น้อยดูแลน้องชายเป็นอย่างดีเพราะกลัวว่าน้องชายจะตกน้ำไปทว่าด้วยความซุกซนตามประสาเด็กน้องชายก็ได้ถอดเอากำไลข้อเท้าออกมาเล่นจากนั้นก็เคลื่องลงน้ำทิ้งไปเป็นที่สนุกสนานกว่าน้อยจะมาเห็นน้องชายก็หัวเราะชอบใจใหญ่และพูดแบบไม่เป็นประโยคว่าโยนน้อยใจหายเพราะมองเห็นแล้วว่ากำไลข้อเท้าของน้องชายหายไปด้วยกลัวจะโดนพ่อแม่ดุที่ไม่ดูแลน้องให้ดีทว่าคนเป็นพ่อและแม่ก็เข้าใจดีจึงดุน้อยเพียงนิดหน่อยเท่านั้นว่าครั้งต่อไปอย่าเผลอเรอเช่นนี้อีกเพราะสิ่งที่ตกลงน้ำอาจจะเป็นน้องชายแทนที่จะเป็นกำไลเช่นวันนี้น้อยจึงยกมือไหว้ขอโทษพ่อกับแม่ส่วนน้องชายจอมซนที่ยังไม่รู้ประสาก็เอาแต่หัวเราะสนุกสนานทว่าคนที่ดุด่าว่ากล่าวน้อยกลับเป็นปู่และย่าที่เป็นคนมอบกำไลคู่นั้นให้น้องชายเพราะทั้งสองรักน้องชายของน้อยมากการเวลาผ่านไปน้อยก็มีน้องสาวเพิ่มมาอีกคนชื่อว่าบัวผันซึ่งน้อยก็ยังรับหน้าที่ดูแลน้องสาวคนนี้เหมือนที่ดูแลผินเพราะตอนนี้ผินโตแล้วเป็นเด็กชายที่รู้เรื่องทุกอย่างและดูแลตัวเองได้ดีไม่ต้องคอยระแวดระวังเหมือนเมื่อก่อนการเลี้ยงน้องสาวจึงไม่ใช่เรื่องยากเหมือนเลี้ยงน้องชายเพราะบัวผันเลี้ยงง่ายไม่ซุกซนทั้งยังแข็งแรงไม่เจ็บป่วยง่ายทำให้น้อยสบายใจมากที่ได้เลี้ยงบัวผันต่างจากเมื่อครั้งที่เลี้ยงผินเพราะผินมีรูปร่างผอมบางปู่กับย่าต่างกลัวว่าเขาจะเจ็บป่วยเวลาที่ฝนตกพื้นดินเปียกแฉะผินก็ทำท่าทีรังเกียจไม่อยากให้เท้าของตัวเองเปื้อนพอจะไปบ้านปู่ย่าก็ต้องร้องขอให้น้อยมาอุ้มเข้าเอวบ้างให้เขาขี่หลังบ้างแล้วน้อยก็ต้องเดินลุยโคลนเลนเพื่อไปส่งผินที่บ้านปู่กับย่าแบบนี้ทุกครั้งไปส่วนบัวผันเมื่อโตขึ้นก็ช่วยงานในไร่นาได้ไม่ต่างจากเด็กผู้ชายเลยสักนิดอายุยังไม่ถึง10 ขวบบัวผันก็สามารถเลี้ยงควายได้เป็นฝูงขี่หลังควายพาควายไปกินหญ้ากลางท้องทุ่งได้อย่างคล่องแคล่วทำให้พ่อแม่ได้คนช่วยงานในนาเพิ่มมาอีกคนสำหรับผินน้องชายคนกลางนั้นเหตุที่เขาได้รับการดูแลเป็นพิเศษก็เนื่องจากว่าเป็นลูกชายคนเดียวและยังเป็นหลานชายคนแรกของปู่กับย่าเขาจึงได้รับการดูแลเอาอกเอาใจและพะเนาพะนอเป็นอย่างมากอยากได้อะไรก็ได้ตามต้องการงานไร่นาก็ทำได้ไม่เต็มที่นักเพราะจะอ้างว่าตัวร้อนปวดหัวปวดตัวอยู่เสมอพ่อกับแม่ได้แต่สายหน้าระอาใจพอพูดอะไรไปก็มักมีปู่ย่าคอยออกหน้ารับแทนตลอด
น้อยเองก็พูดอะไรไม่ได้เพราะย่ากับปู่จะคอยให้ท้ายผินอยู่เสมอมีเพียงบัวผันคนเดียวที่มักจะคอยว่าเหน็บแนมพี่ชายเป็นประจำว่าขี้เกียจสันหลังยาววันๆเอาแต่แต่งตัวหล่อเที่ยวเล่นไปจีบสาวเท่านั้นและคงจะไม่มีผู้หญิงคนไหนเลือกไปเป็นสามีให้ลำบากแน่ๆทำไมใครเขาจะไม่ชอบข้าในเมื่อข้าเป็นถึงลูกผู้ใหญ่ผาดใครๆก็รู้ว่าผู้ใหญ่ผาดเก่งแค่ไหนผินยังคงอวดตนไม่เลิกพ่อเก่งก็ไม่ได้หมายความว่าลูกจะเก่งลำพองตัวไปเถอะบัวผันว่าเหน็บแนมพี่ชายมาอีกไม่รู้ล่ะยังไงอีกหน่อยข้าก็ต้องได้เป็นผู้ใหญ่เหมือนพ่อถึงเวลานั้นเถอะจะมีแต่สาวๆมาให้ข้าเลือกไม่หวาดไม่ไหวผินว่าอย่างนั้นน้อยกับบัวผันเลยได้แต่แอบส่ายหน้าระอาใจคร้านจะถกเถียงกับผินอีกทุกคนจึงแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตนปล่อยให้ผินนั่งลอยชายอยู่ที่แคร่ใต้ถุนเรือนคนเดียวรอให้เพื่อนๆมาหาแล้วก็พากันออกไปเที่ยวเกี้ยวสาวที่หมู่บ้านอื่นต่อมาผินก็ไปชอบพอหญิงสาวจากต่างหมู่บ้านเธอชื่อว่าจำปาหน้าตาสะสวยและมีหลายคนแย่งกันจีบแต่จำปาก็มีใจให้ผินเท่านั้นเพราะพอจะรู้ว่าผินมีพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นหลานที่ปู่กับย่ารักเป็นพิเศษและยังมีสมบัติพัสถานเป็นที่นาอีกมากมายจำปาคิดว่าถ้าแต่งงานอยู่กินกับผินก็คงจะสบายเป็นแน่แท้ส่วนน้อยอยู่กินกับสามีที่เป็นนักดนตรีวงปี่พาดซึ่งผู้ใหญ่ผาดผู้เป็นพ่อและนางนิดผู้เป็นแม่ต่างไม่ชอบใจลูกเขยคนโตคนนี้เท่าใดนักเพราะดูแคลนว่าเป็นนักดนตรีมือไม้บางจะทำนาทำไร่ได้อย่างไรทว่าสามีของน้อยก็ยังทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวของตนเองอย่างเต็มที่เพียงแต่เขายังไม่สามารถพาลูกเมียไปอยู่ที่อื่นได้จึงอาศัยสร้างกระท่อมหลังเล็กๆอยู่ไม่ห่างจากเรือนของพ่อตาแม่ยายนักดังนั้นเมื่อผินแต่งงานกับจำปาและพาจำปามาอยู่ที่เรือนใหญ่ของพ่อกับแม่จำปาจึงมีท่าทีดูถูกดูแคลนน้อยและสามีรวมถึงลูกๆของทั้งสองคนเป็นอย่างมากส่วนบัวผันน้องสาวคนเล็กนั้นเมื่อแต่งงานกับชายหนุ่มต่างหมู่บ้านก็ได้แยกเรือนออกไปทำไร่ทำนาต่างหากส่วนปู่กับย่าก็ตายจากไปหลังจากนั้นไม่กี่ปีวันหนึ่งได้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นเมื่อจำปาร้องโวยวายว่าสร้อยข้อมือทองคำของเธอหายต้องมีคนขโมยไปอย่างแน่นอนของอยู่ในบ้านหายไปแบบเนี้ยมันก็ต้องเป็นฝีมือของคนในบ้านนั่นแหละจำปาร้องโวยวายให้ทุกคนในบ้านได้ยินหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันนางนิดเอ่ยถามลูกสะใภ้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจ๊ะแม่ฉันเพิ่งมารื้อกล่องทองดูวันนี้ก็ไม่เจอแล้วจำปาบอกแม่สามีว่าอย่างนั้นหาดูทั่วแล้วหรือยังไม่ใช่ไปทำตกที่ไหนนะนางนิดถามย้ำอีกครั้งและในตอนนั้นเองนินลูกสาวคนโตของน้อยก็รีบวิ่งเข้ามาในมือของเด็กหญิงมีสร้อยข้อมือทองคำอยู่จำปาที่เห็นอย่างนั้นก็ไม่สอบสวนทวนพยานใดๆทั้งสิ้นและตะโกนด่าทอเสียงดังลั่นทันทีอีเด็กเลวนี่เองที่ขโมยทองของฉันไปหน่อยนิสัยเลวทรามไว้ใจไม่ได้เลยมานี่นะฉันจะตีแกให้ตายจำปาด่าไปก็กระชากแขนเด็กน้อยเข้ามาหาแล้วใช้ฝ่ามือฟาดตามหน้าตามเนื้อตัวของนินไม่ยั้งแม้แม่สามีจะห้ามก็ไม่ฟังและไม่ยอมหยุดมือจำปาหยุดตีก่อนถามเด็กมันก่อนว่ามันไปเอาทองมาจากไหนนางนิดที่อายุเยอะแล้วพอจะเข้าไปห้ามก็ดูทุลักทุเลเต็มทีเพราะลูกสะใภ้กำลังโมโหหนักเรี่ยวแรงเหมือนช้างสารตีหลานไม่ยอมหยุดฝ่ายน้อยที่เพิ่งกลับมาจากทำนาก็รีบถลันเข้ามาผลักจำปาจนตัวกระเด็นออกไปจากลูกของเธอจำปาเสียหลักล้มลงก้นกระแทกพื้นนี่อะไรกันมาตีลูกพี่ทำไมน้อยตวาดใส่น้องสะใภ้เสียงดังลั่นก็ลูกพี่มันขโมยทองฉันถ้าไม่ตีแล้วจะให้ขอบใจมันหรือยังไง
แล้วพี่กล้าดียังไงมาผลักฉันจนล้มก้นกระแทกแบบเนี้ยค่อยดูเถอะถ้าพี่ผู้ใหญ่ผินกลับมาฉันจะฟ้องว่าพี่เข้าข้างลูกตัวเองเสี้ยมสอนให้มันเป็นขโมยจำปายังไม่ยอมหยุดปากตะโกนเสียงดังจนชาวบ้านพากันมามุงดูเป็นจังหวะเดียวกับที่ผินกลับมาถึงบ้านจำปาจึงรีบหันไปฟ้องสามีทันที พี่ผินดูพี่น้อยทำกับฉันสิผลักฉันจนล้มเจ็บไปทั้งตัวแถมยังเข้าข้างลูกตัวเองทั้งที่นางเด็กเนี่ยมันขโมยทองของฉันพอผินได้ฟังก็ไม่สอบถามอะไรทั้งสิ้นหันไปคว้าเอากิ่งไม้ที่อยู่แถวนั้นแล้วรีบเดินปรีเข้ามาจะตีหลานทันทีน้อยเห็นอย่างนั้นก็รีบเอาตัวเข้าขวางกอดลูกของตัวเองไว้แน่นหลบไปนะพี่น้อยถ้าไม่หลบฉันจะตีทั้งแม่ทั้งลูกไม่หลบยังไม่ได้สอบสวนอะไรจู่ๆมาลงโทษกันได้ยังไงเป็นตายร้ายดียังไงน้อยก็ไม่ยอมปล่อยให้ผินมาตีลูกของเธอส่วนผินเองก็โมโหหนักที่เมียของตนโดนขโมยทองเลยใช้กิ่งไม้ฟาดลงไปไม่ยั้งจนเนื้อตัวของพี่สาวเป็นรอยเต็มไปหมดหยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้ผินผู้ใหญ่ผาดที่เพิ่งกลับมาถึงบ้านร้องตวาดขึ้นเสียงดังผินที่ยังเกรงใจพ่อต้องยอมหยุดมือแต่ตอนนี้เนื้อตัวของน้อยเต็มไปด้วยร่องรอยกิ่งไม้ที่ฟาดลงจนบางแห่งมีเลือดไหลออกซิบๆนั่นมันพี่แกนะมันเลี้ยงแกมาเหมือนลูกคนหนึ่งแกมันอักตันยูตีพี่ตัวเองได้ถึงขนาดนี้เลยหรือผู้ใหญ่ผาดคว้าไม้ในมือของลูกชายมาหักทิ้งแล้วไต่สวนทวนพยานถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไหนบอกตามาสิว่ามันเป็นยังไงผู้ใหญ่ผาดถามหลานสาวนินเลยเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเมื่อวานหนูไปเล่นน้ำที่ท่าน้ำเห็นอะไรตกอยู่ในโคลนก็ไม่รู้เลยเอื้อมมือลงไปงมก็เห็นสร้อยข้อมือนี่แหละจ้ะตาแต่หนูไม่รู้ว่าของใครเลยเอาไปไว้ที่กระท่อมก่อนพอได้ยินน้าจำปาบอกว่าสร้อยข้อมือหายก็เลยรีบวิ่งเอามาให้แต่น้าไม่ฟังหนูเลยเอาแต่ตีหนูอย่างเดียวพอหนูน้อยเล่าจบทุกคนในที่นั้นก็ได้คำตอบจำปาก็น่าเจือนไปที่กล่าวหาเด็กน้อยโดยไม่สอบถามเสียก่อนเช่นเดียวกับผินที่ลงโทษหลานและพี่สาวโดยไม่ฟังอะไรทั้งสิ้นแกทั้งสองคนกราบขอโทษพี่แกเสียเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ขอโทษจะเฉดหัวให้ออกจากบ้านไปเสียทั้งคู่คำสั่งของผู้ใหญ่ผาดถือเป็นประกาศสิทธิ์สองผัวเมียจำต้องยกมือไหว้ขอโทษน้อยอย่างเสียไม่ได้จากนั้นก็พากันเดินขึ้นเรือนไปทันทีส่วนผู้ใหญ่ผาดกับนิดก็พาลูกและหลานไปใส่ยานับจากเหตุการณ์ครั้งนั้นไม่ว่าน้อยกับสามีและลูกจะทำอะไรก็มักจะโดนผินและจำปาคอยเหน็บแนมอยู่เสมอโดยเฉพาะตอนที่น้อยขายที่ดินเพื่อเอาเงินมารักษาสามีและต่อมาไม่นานเขาก็เสียชีวิตจากไปเพราะโรคประจำตัวเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ผาดที่เป็นคนดีและซื่อตรงก็เสียชีวิตหลังจากนั้นไม่นานทว่าน้อยก็ยังโชคดีตรงที่ผินกับจำปาได้ย้ายออกจากเรือนของพ่อแม่ไปปลูกเรือนใกล้กันกับที่นาของพวกเขาหลังจากที่ผู้ใหญ่ผาดตายไปได้ไม่นานเธอกับลูกๆจึงไม่ต้องโดนสองคนผัวเมียหาเรื่องอีกผินที่แยกบ้านออกไปแล้วได้แบ่งที่ดินขายไปหลายแปลงเพราะเป็นคนไม่เอาการเอางานพอเงินหมดก็ขายแปลงใหม่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆลูกเต้าก็ไม่เอาไหนดีแต่ใช้เงินที่ได้จากการขายที่ดินไปวันๆเท่านั้นบางคนก็แต่งงานแยกย้ายออกไปอยู่ที่อื่นมีเพียงลูกชายคนเล็กที่ยังพอเอาการเอางานอยู่บ้างแต่เขาตัวคนเดียวก็ทำนาได้ไม่กี่ไร่เทียบไปได้กับพี่ๆที่ดีแต่ผลาญเงินของพ่อกับแม่จนกระทั่งเมื่อนางนิดอายุเข้า80 ปีนางแก่มากจนดูแลตัวเองไม่ไหวน้อยกับลูกๆก็รับนิดเข้ามาอยู่ที่บ้านด้วยกันซึ่งลูกของน้อยนั้นเมื่อเติบโตขึ้นต่างก็ขยันทำงานและส่งเงินมาปลูกบ้านหลังใหม่ให้แม่แม้จะไม่ได้หลังใหญ่โตแต่ก็อยู่สบายกว่ากระท่อมหลังเก่ามากส่วนผินและจำปาก็ขายที่ไปจนเกือบหมด
เหลือแค่ที่บ้านกับที่นาอีกไม่กี่ไร่พอเห็นว่าลูกของน้อยมาปลูกบ้านหลังใหม่บนที่ดินของพ่อแม่ก็กลัวว่าต่อไปลูกๆของน้อยจะฮุบที่ดินผืนนี้ทั้งที่เขาก็รู้ดีว่าพ่อได้สั่งเสียเอาไว้ว่าที่ดินผืนนี้ได้ยกให้กับบัวผันลูกสาวคนเล็กเพราะบัวผันไม่ได้รับมรดกอะไรจากพ่อแม่เลยเนื่องจากแต่งงานและแยกไปอยู่บ้านสามีนานแล้วนางนิดก็รู้เรื่องนี้ดีแต่นางไม่รู้หนังสือเมื่อลูกชายที่มีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่นำเอกสารมาให้นางประทับลายมือแทนการเซ็นชื่อนางก็ประทับรอยนิ้วโป้งมือไปแบบไม่รู้เรื่องอะไรกลายเป็นว่าที่ดินของพ่อแม่ที่น้อยพี่สาวคนโตและลูกอีก3 คนอาศัยอยู่ได้กลายเป็นของผู้ใหญ่ผินไปแล้วต่อมาผินกับจำปาก็พากันมาโวยวายอยู่ที่หน้าบ้านของน้อยบอกว่าจะไล่น้อยออกจากที่ดินผืนนี้เพราะที่ดินนี้เป็นชื่อของเขาน้อยตกใจมากจึงรีบไปถามแม่ทันทีเพราะเธอก็รู้ว่าที่ดินผืนนี้พ่อได้ยกให้บัวผันและบัวผันเองก็บอกว่าไม่คิดอยากจะได้ที่ดินผืนนี้เธออยากจะยกที่ดินให้กับน้อยเพราะน้อยได้ขายที่รักษาสามีจนหมดแล้วและน้อยกับลูกก็เป็นคนดูแลแม่มาหลายปีส่วนนิดเมื่อได้ยินลูกชายกับลูกสะใภ้มาร้องไล่ที่ลูกสาวคนโตนางก็ออกมาร้องท้วงว่าที่ดินผืนนี้เป็นของบัวผันผินกับจำปาไม่มีสิทธิ์มาไล่น้อยและลูกๆให้รื้อบ้านออกไปแต่ผินก็เถียงกลับว่าแม่ได้ประทับลายมือยกที่ดินผืนนี้ให้เขายังชอบทำแล้วเขาจะทำอะไรจะไล่ใครออกไปก็ได้แม่แก่จนหลงลืมไปหมดแม่ยกที่ดินนี้ให้ฉันแล้วจะมาบอกว่าไม่ได้ยกได้อย่างไงล่ะพอนางนิดได้ยินอย่างนั้นก็ร้องไห้เสียใจอย่างหนักที่เสียรู้ลูกชายจอมขี้โกงนำซ้ำจำปาก็ยังมาด่าว่านางซ้ำให้ช้ำใจหนักกว่าเดิมไปอีกแก่ก็อยู่ส่วนแก่อย่ามาพูดมั่วเลอะเทอะให้คนเขาถอนงอกเลยเรื่องนี้ไปถึงหูบัวผันอย่างรวดเร็วนางกับสามีจึงเดินทางไปหากำนันเพื่อร้องเรียนว่าถูกพี่ชายโกงที่ดินโดยพี่ชายหลอกให้แม่ที่ไม่รู้หนังสือประทับลายมือยกที่ดินให้กำนันจึงรีบมาสอบสวนและสอบปากคำนางนิดจนได้ความเรื่องการยกที่ดินจึงกลายเป็นโมฆะไปซึ่งผู้ใหญ่ผินก็จำต้องยอมให้เรื่องจบแต่โดยดีไม่อย่างนั้นหากเรื่องไปถึงอำเภอเขาก็จะมีความผิดถึงขั้นต้องออกจากตำแหน่งและต้องโทษเรื่องช่อโกงได้สุดท้ายผินกับจำปาก็ไม่ได้ที่ดินผืนนั้นและบัวผันก็ได้ทำหนังสือยกที่ดินให้พี่สาวคนโตและหลานๆอย่างถูกต้องเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนไร้ที่อยู่ในภายหลังหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นไม่นานจู่ๆผินก็เกิดเป็นลมล้มหัวฟาดพื้นพอเขาตื่นขึ้นมาก็กลายเป็นอัมพาตขยับตัวทำอะไรไม่ได้ต้องกลายเป็นคนป่วยติดเตียงลูกคนที่พอจะเอาเรื่องเอาราวก็มีแค่คนเดียวซึ่งเขาต้องทำนาและดูแลพ่อทำให้บางครั้งก็ดูแลพ่อไม่ทั่วถึงผู้ใหญ่ผินจึงต้องทรมานกับแผลจากการกดทับที่เขาได้นอนหรือนั่งอยู่กับที่นานวันเข้าก็เป็นแผลแทบทั้งตัวส่วนจำปาก็อ้างว่าดูแลสามีไม่ไหวเพราะนางอายุเยอะแล้วแต่ยังสามารถออกไปสนุกสนานกับงานบุญงานบวชได้เป็นประจำผินทรมานจากการป่วยเป็นอัมพาตอย่างน่าเวทนาจนชาวบ้านพากันพูดว่าที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเขาเคยทำร้ายคนอื่นเอาไว้มากโดยเฉพาะแม่และพี่สาวอย่างน้อยที่เลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดีไม่ต่างจากแม่คนหนึ่งผินฟังแล้วก็ได้แต่ร้องไห้สำนึกผิดแต่ก็ไม่อาจกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วหลังจากทรมานอยู่นานหลายปีท้ายที่สุดผินก็เสียชีวิตลงในสภาพของคนที่มีบาดแผลอยู่ทั่วตัวฝ่ายจำปาหลังจากนั้นก็กลายเป็นคนแก่หลงลืมพูดพร่ำเพ้อไปเรื่อยเหมือนคนเสียสติลูกหลานบางคนที่พอจะมีสำนึกแม้จะผลัดกันมาดูแลก็พากันส่ายหน้าระอาใจแต่ทำอะไรไม่ได้นอกจากอดทนกันต่อไปเรื่องของผินและจำปานี้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นผลกรรมที่ทั้งสองสามีภรรยาเคยกระทำไว้กับพ่อแม่และผู้มีพระคุณอย่างพี่สาวของเขา
ชาวบ้านพากันยกเรื่องนี้เป็นตัวอย่างให้ลูกหลานดู ว่าอย่าได้กระทำผิดอย่างสองผัวเมียนี้เด็ดขาด